สวัสดีครับน้องสาวผมยาวผิวขาวสดใสหน้าตาก็งามบาดใจมีไผเป็นแฟนแล้วกันน้องสาวจะไปแอวไหนอายจะไปส่งได้ก็หาบ้านน้องอยู่ต่างใดจ้าจะอาสาไปส่ง3 วันจะขอไป